เรื่องราวของเกาะอังกฤษไม่ได้เริ่มต้นบนเกาะแต่เริ่มต้นบนผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ที่ทอดยาวเชื่อมต่อกับทวีปยุโรปย้อนกลับไปเมื่อราว 800,000 ปีก่อนในยุคที่โลกยังเหน็บหนาวและถูกปกคลุมด้วยฐานน้ำแข็งมนุษย์ยุคหินเก่ากลุ่มแรกได้ทิ้งรอยเท้าไว้ที่หาดแฮปปี้สเบิร์กทางตะวันออกของอังกฤษพวกเขาคือผู้รอดชีวิตที่ร่อนเร่ล่าสัตว์ตามฝูงแมมมอธและกวางเรนเดียร์ข้ามผืนดินที่เรียกว่าด็อกเกอร์แลนด์ซึ่งปัจจุบันจมอยู่ใต้ทะเลเหนือดินแดนแห่งนี้เป็นทุ่งหญ้าสเต็ปที่อุดมสมบูรณ์เป็นทางผ่านที่ทำให้มนุษย์โบราณหลายสายพันธุ์ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาตั้งรกรากและสูญหายไปตามวัฏจักรของการรุกคืบและถอยร่นของฐานน้ำแข็งเมื่อราว 6,000 ปีก่อนคริสตกาลอุณหภูมิของโลกเริ่มสูงขึ้นฐานน้ำแข็งขนาดยักษ์ละลายกลายเป็นมวลน้ำมหาศาลระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นได้กลืนกินด็อกเกอร์แลนด์ลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทรตัดขาดผืนดินส่วนนี้ออกจากแผ่นดินใหญ่ยุโรปอย่างถาวรเกาะบริเตนจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางเกลียวคลื่นกาลเวลาล่วงเลยจนถึงราว 4,000 ปีก่อนคริสตกาลสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงได้พัดพาข้ามช่องแคบมาพร้อมกับผู้อพยพกลุ่มใหม่จากทวีปยุโรปพวกเขาไม่ได้มามือเปล่าแต่นำเอานวัตกรรมที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์มาด้วยนั่นคือการเกษตรกรรมมนุษย์ยุคหินใหม่เริ่มถางป่าดงดิบเพื่อปลูกข้าวสาลีข้าวบาเล่และเลี้ยงสัตว์วิถีชีวิตที่ต้องเร่ร่อนล่าสัตว์เปลี่ยนมาเป็นการตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรเมื่อผู้คนมีอาหารอุดมสมบูรณ์และมีเวลามากขึ้นพวกเขาจึงเริ่มสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าปากท้องนั่นคือความเชื่อและพิธีกรรมมนุษย์ในยุคนี้ได้ทิ้งมรดกที่ลึกลับแห่งหนึ่งของโลกไว้นั่นคือวงกลมหินยักษ์ Stonehenge บนทุ่งซอสเบอรี่การขนย้ายก้อนหินบลูสโตนน้ำหนักหลายตันจากภูเขาในเวลส์ที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตรสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้าการจัดระเบียบสังคมที่ซับซ้อนและความรู้ทางดาราศาสตร์อันน่าทึ่งเพราะช่องว่างระหว่างเสาหินถูกจัดวางให้สอดรับกับทิศทางของดวงอาทิตย์ในวันครีสมายันคือวันที่กลางวันยาวนานที่สุดพอดีเมื่อก้าวเข้าสู่ยุคสำริดและยุคเหล็กราว 2,500 ปีถึง 800 ปีก่อนคริสตกาลเกาะบริเตนก็เริ่มมีสีสันที่ดุดันขึ้นเทคโนโลยีการถลุงโลหะทำให้เกิดอาวุธและเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพผู้คนบนเกาะเริ่มหล่อหลอมรวมกันเป็นกลุ่มชนที่ชาวโรมันเรียกว่าชาวเคลต์หรือชาวบริตอนสังคมของชาวเคลต์เป็นสังคมนักรบที่แบ่งออกเป็นหลายชนเผ่าพวกเขาสร้างป้อมปราการบนเนินเขาขนาดใหญ่เช่นป้อมเมเดนแคสเซิลเพื่อป้องกันการรุกรานจากเผ่าคู่อริวัฒนธรรมของพวกเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับมีนักบวชที่เรียกว่าดรูอิดหรือดรูอิดส์เป็นผู้ทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในป่าโอ๊กลึกเป็นทั้งผู้พิพากษาแพทย์และผู้เก็บรักษาประวัติศาสตร์ผ่านการเล่าขานสืบต่อกันมาโดยไม่มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรชาวบริตอนขึ้นชื่อว่าเป็นคนกล้าหาญพวกเขามักทาสีร่างกายด้วยพืชสีน้ำเงินที่เรียกว่าโวตเพื่อข่มขวัญศัตรูในสนามรบความมั่งคั่งของเกาะบริเตนโดยเฉพาะแร่ดีบุกและเหล็กลอยไปเข้าหูมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นนั่นคือจักรวรรดิโรมันในปี 55 ก่อนคริสตกาลจูเลียสซีซ่าร์แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ได้นำกองทัพโรมันข้ามช่องแคบมาเหยียบเกาะแห่งนี้เป็นครั้งแรกแม้จะเป็นเพียงการยกพลขึ้นบกเพื่ออย่างเชิงและต้องล่าถอยกลับไปแต่การมาเยือนของซีซ่าร์ก็ได้เปิดประตูเกาะบริเตนเข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์โลกที่ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเกือบ1 ศตวรรษต่อมาในค.ศ. 43จักรพรรดิคลอเดียสสั่งรุกรานบริเตนอย่างเต็มรูปแบบกองทหารลีเจียนของโรมันที่มีระเบียบวินัยและยุทโธปกรณ์เหนือกว่าได้บดขยี้กองทัพชาวบริตอนและยึดครองดินแดนตอนใต้ได้อย่างรวดเร็วบริเตนถูกผนวกเข้าเป็นจังหวัดหนึ่งของจักรวรรดิโรมันในชื่อบริเทเนียการปกครองของโรมันไม่ได้ราบรื่นเสมอไปในค.ศ. 60 หรือ 61ความคับแค้นใจจากการถูกกดขี่ได้ปะทุขึ้นนำโดยราชินีบูติก้าแห่งเผ่าไอซินีหลังจากที่สามีของเธอสิ้นพระชนทหารโรมันได้บุกเข้ายึดทรัพย์สินเฆี่ยนตีเธอและล่วงละเมิดบุตรสาวทั้งสองบูติก้าได้รวบรวมชนเผ่าต่างๆลุกฮือขึ้นก่อกบฏกองทัพของเธอโกรธแค้นและไร้ปราณีพวกเขาเผาทำลายเมืองคามูโลดูนัม
หรือโคเชสเตอร์ลอนดิเนียมหรือลอนดอนและเวรูลามิอุมหรือเซนต์อัลบันส์จนราบเป็นกลองสังหารชาวโรมันและผู้ภักดีไปนับหมื่นคนแต่ในที่สุดกองทัพโรมันที่นำโดยซูอิโทนิอุสพอลินุสก็สามารถใช้ยุทธธิและระเบียบวินัยทหารที่เหนือกว่าเอาชนะกองทัพกบฏที่แม้จะมีจำนวนมากกว่าหลายเท่าตัวได้ราชินีบูติก้าเลือกที่จะดื่มยาพิษปลิดชีพตนเองเพื่อหนีการจับกุมหลังจากการกบฏถูกปราบปรามโรมันได้เริ่มกระบวนการทำให้เป็นโรมันอย่างจริงจังพวกเขาสร้างถนนลาดยางหินที่ตัดตรงไปทั่วเกาะเพื่อการขนส่งทหารและการค้าสร้างเมืองที่มีแบบแผนมีใจกลางเมืองมีท่อส่งน้ำและโรงอาบน้ำสาธารณะอันโออาอย่างที่เมืองบาธภาษาละตินกลายเป็นภาษาของชนชั้นปกครองและการค้าทางตอนเหนือสุดของจักรวรรดิเพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าพิกที่ดุร้ายในดินแดนแคลิโดเนียหรือสกอตแลนด์ในปัจจุบันจักรพรรดิเฮเดรียนได้สั่งให้สร้างกำแพงเฮเดรียนในคศ122กำแพงหินขนาดยักษ์ที่ทอดยาวจากชายฝั่งตะวันออกจรดตะวันตกนี้ไม่เพียงแต่เป็นป้อมปราการทางทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่ที่แบ่งแยกอารยธรรมของโรมออกจากความป่าเถื่อนของดินแดนตอนเหนือความสงบสุขแบบโรมันดำรงอยู่บนเกาะบริเตนยาวนานเกือบ400ปีทว่าในศตวรรษที่5จักรวรรดิโรมันที่เคยกว้างใหญ่ไพศาลเริ่มอ่อนแอลงจากการคอร์รัปชันภายในและการรุกรานของอาณาชนในภาคพื้นทวีปยุโรปกองทหารโรมันในบริเตนถูกทยอยเรียกกลับไปปกครองกรุงโรมในที่สุดเมื่อคศ410ชาวบริตอนได้ส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิโฮโนริอุสเพื่อให้ส่งทหารมาช่วยรับมือกับการรุกรานของโจรสลัดแต่คำตอบที่ได้รับกลับมาคือพระราชสารที่ระบุว่าให้ชาวบริตอนดูแลป้องกันตนเองนี่คือจุดสิ้นสุดของยุคโรมันในบริเตนเกาะแห่งนี้ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังท่ามกลางความสับสนวุ่นวายแสงสว่างแห่งอารยธรรมโรมันค่อยๆริบหรี่ลงพร้อมกับการย่างกรายเข้ามาของชนเผ่าลึกลับจากข้ามรอยต่อของผืนน้ำผู้ที่จะมาเปลี่ยนโฉมหน้าของเกาะแห่งนี้ไปตลอดกาลและตั้งชื่อให้ดินแดนนี้ใหม่ว่าอิงแกลนแลนด์เมื่อกองทหารโรมันกองสุดท้ายถอนตัวออกไปจากเกาะบริเตนในปีคศ410สิ่งที่หลงเหลือไว้คือสังคมที่เปราะบางชาวบริตอนที่คุ้นเคยกับการได้รับการปกป้องจากจักรวรรดิต้องเผชิญกับฝันร้ายทันทีพวกเขาถูกรุกรานจากชนเผ่าพิกส์และสกอตจากทางเหนือที่ข้ามกำแพงเฮเดรียนลงมาปล้นสะดมด้วยความสิ้นหวังผู้นำชาวบริตอนนามว่าวอร์ติเกิร์นได้ตัดสินใจทำข้อตกลงที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์เกาะนี้ไปตลอดกาลเขาได้ส่งจดหมายข้ามทะเลเหนือไปจ้างวานนักรบรับจ้างจากชนเผ่าเยอรมนิกให้มาช่วยรบนักรบเหล่านี้ประกอบด้วยชาวแองเกิลชาวแซกซอนและชาวจูดนำโดย2พี่น้องในตำนานเฮงกิสและฮอซานักรบรับจ้างเหล่านี้ทำหน้าที่ปราบปรามศัตรูทางเหนือได้ราบคาบแต่ทว่าเมื่อพวกเขาได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของดินแดนบริเตนและความอ่อนแอของชาวบริตอนพวกเขากลับหันคมดาบเข้าหานายจ้างการหลั่งไหลของชนเผ่าเยอรมนิกจากแผ่นดินใหญ่เปลี่ยนจากการเป็นฐานรับจ้างกลายเป็นการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอย่างเต็มรูปแบบชาวบริตอนถูกสังหารขับไล่และผลักดันให้ถอยร่นเข้าไปในดินแดนทุรกันดารทางตะวันตกเช่นเวลส์คอร์นวอลล์และข้ามทะเลไปยังบริตานีในฝรั่งเศสนี่คือยุคสมัยที่เป็นรากฐานของตำนานกษัตริย์อาเธอร์ผู้พิทักษ์ชาวบริตอนจากการรุกรานของชาวแซกซอนเมื่อชนเผ่าเยอรมนิกยึดครองแผ่นดินได้สำเร็จพวกเขาได้นำภาษาวัฒนธรรมและเทพเจ้าของตนเองเช่นเทพโอดินหรือโวเดนเทพทอเข้ามาแทนที่อารยธรรมโรมันดินแดนแห่งนี้ถูกเรียกขานใหม่ว่าอิงเกิลแลนด์หรือดินแดนของชาวแองเกิลซึ่งเพี้ยนมาเป็นคำว่าอิงแลนด์ในปัจจุบันพวกเขาไม่ได้รวมตัวเป็นประเทศเดียวแต่แตกสานซ่านเซนออกเป็นอาณาจักรเล็กอาณาจักรน้อยที่รบพุ่งแย่งชิงความเป็นใหญ่กันเองยุคนี้ถูกเรียกว่ายุคเฮปตาคีหรือยุค7อาณาจักรหลักได้แก่เวสเซ็กซ์ซัสเซ็กซ์เอสเซ็กซ์เคนต์อีสต์แองเกียเมอร์เซียและนอร์ทัมเบรียท่ามกลางสงครามของคนเถื่อนแสงสว่างแห่งอารยธรรมเริ่มสาดส่องกลับมาอีกครั้งจากกรุงโรมในปีคศ597
สมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีมหาราชได้ส่งมิชชันนารีนามว่าออกัสตินมายังอาณาจักรเคนต์พระองค์สามารถชักจูงให้กษัตริย์เอเธอร์เบิร์ตเข้ารีดเป็นคริสเตียนได้สำเร็จการกลับมาของศาสนาคริสต์นำพาสิ่งสำคัญที่สูญหายไปตั้งแต่โรมันจากไปกลับมาด้วยนั่นคือการอ่านเขียนและภาษาละตินอารามและวิหารหลายแห่งถูกสร้างขึ้นกลายเป็นศูนย์กลางของความรู้และศิลปะและทำให้ประวัติศาสตร์อังกฤษเริ่มถูกจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งแต่ความสงบสุขของคริสตศาสนจักรก็อยู่ได้ไม่นานในวันที่ 8 มิถุนายน ค. ศ. 793 ท้องทะเลเหนือได้พ่นหายนะระลอกใหม่ขึ้นบนชายฝั่งกองเรือรบหัวมังกรปรากฏที่เกาะลินดิสฟานทางตอนเหนือของอังกฤษนักรบผู้หิวกระหายความมั่งคั่งและไร้ซึ่งความปราณีบุกเข้าปล้นสะดมอารามอันศักดิ์สิทธิ์สังหารพระภิกษุและกวาดต้อนผู้คนไปเป็นสลาฟนี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของชาวไวกิ้งในช่วงแรกไวกิ้งส่วนใหญ่มาจากเดนมาร์กและนอร์เวย์มาเพียงเพื่อปล้นแล้วจากไปในฤดูร้อนแต่ในปีคศ865กลยุทธ์ของพวกเขาเปลี่ยนไปกองทัพไวกิ้งขนาดมหึมาที่ประวัติศาสตร์อังกฤษเรียกว่ากองทัพคนเถื่อนผู้ยิ่งใหญ่นำโดยบุตรชายของรากนาลอตบล็อกได้ยกพลขึ้นบกคราวนี้พวกเขาไม่ได้มาเพื่อปล้นแต่มาเพื่อยึดครองอาณาจักรแองโกลแซกซอนที่แตกแยกไม่อาจต้านทานความดุดันของไวกิ้งนอร์ทัมเรียล่มสลายอีสต์แองเกลียแตกพ่ายเมอร์เซียยอมจำนนอาณาจักรแล้วอาณาจักรเล่าถูกกวาดล้างจนแทบสิ้นชื่อเกาะอังกฤษกำลังจะกลายเป็นอาณาจักรของชาวไวกิ้งโดยสมบูรณ์เหลือเพียงอาณาจักรสุดท้ายที่ยังยืนหยัดอยู่ทางตอนใต้นั่นคืออาณาจักรเวสเซ็กซ์ผู้นำของเวสเซ็กซ์ในเวลานั้นคือกษัตริย์อัลเฟรดพระองค์ถูกไวกิ้งโจมตีจนต้องถอยร่นไปซ่อนตัวอยู่ในหนองน้ำแห่งอาร์เทลนีด้วยกองทัพที่แตกพ่ายชะตากรรมของแองโกลแซกซอนแขวนอยู่บนเส้นได้แต่ด้วยความเด็ดเดี่ยวอัลเฟรดได้รวบรวมกำลังพลที่เหลือสอดอย่างลับๆและทำการรบแบบกองโจรในที่สุดปีคศ878อัลเฟรดนำทัพเวสเซ็กซ์เข้าประทะกับกองทัพไวกิ้งของกษัตริย์กูโทรัมในยุทธการที่เอดดิงตันและสามารถคว้าชัยชนะมาได้อย่างปาฏิหาริย์อัลเฟรดบังคับให้กูโทรัมรับศีลจุ่มเป็นคริสเตียนและทำสนธิสัญญาแบ่งแผ่นดินอังกฤษออกเป็น2 ส่วนคือทางใต้และตะวันออกเป็นของเวสเซ็กซ์ส่วนทางเหนือและตะวันออกตกเป็นดินแดนของไวกิ้งที่เรียกว่าเดนลอพระราชกรณียกิจของอัลเฟรดไม่ได้จบที่สนามรบพระองค์ทรงตระหนักว่าการป้องกันประเทศต้องอาศัยรากฐานที่แข็งแรงทรงโปรดให้สร้างป้อมปราการและเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบเรียกว่าเบอร์ทั่วราชอาณาจักรทรงริเริ่มสร้างกองทัพเรือและที่สำคัญที่สุดพระองค์ทรงเป็นนักปราชญ์ที่ฟื้นฟูการศึกษาทรงแปลหนังสือจากภาษาละตินเป็นภาษาอังกฤษเก่าเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ด้วยวิสัยทัศน์และการกอบกู้ชาตินี้พระองค์จึงเป็นกษัตริย์อังกฤษเพียงพระองค์เดียวในประวัติศาสตร์ที่ได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่ามหาราชผู้สืบทอดของกษัตริย์อัลเฟรดไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดผู้อาวุโสและเลดี้เอเธลเฟรดต่างสานต่องานในการทวงคืนดินแดนเดนลอจากชาวไวกิ้งจนกระทั่งในยุคของกษัตริย์เอเธลสตานพระราชนัดดาของอัลเฟรดทรงสามารถปราบปรามกษัตริย์ไวกิ้งและชนเผ่าต่างๆทางเหนือได้สำเร็จในปีคศ927แผ่นดินอังกฤษจึงถูกรวมเป็นอาณาจักรเดียวอย่างเป็นทางการครั้งแรกภายใต้กษัตริย์องค์เดียวอย่างไรก็ตามสันติภาพมักเป็นสิ่งชั่วคราวบนเกาะนี้ในต้นศตวรรษที่10กองทัพเดนมาร์กได้กลับมาอีกครั้งนำโดยกษัตริย์สเวนซอกเบียดและตามมาด้วยกษัตริย์คนูตมหาราชซึ่งสามารถพิชิตอังกฤษและผนวกเกาะนี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิทะเลเหนือรวมเดนมาร์กและนอร์เวย์การปกครองของชาวเดนมาร์กกินเวลาชั่วสั้นก่อนที่ราชบัลลังก์จะกลับคืนสู่สายเลือดแองโกลแซกซอนอีกครั้งในยุคของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดธรรมสักยะกษัตริย์ผู้เคร่งศาสนาแต่ไร้ซึ่งทายาทการสิ้นพระชนของพระองค์ในเดือนมกราคมปี 1066 ได้สร้างวิกฤตการณ์สืบราชสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสุญญากาศแห่งอำนาจนี้เปรียบเสมือนกลิ่นคาวเลือดที่ดึงดูดฉลามร้ายจากทั่วสารทิศและมันกำลังจะนำพาเกาะอังกฤษเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งมโหฬารที่สุดในประวัติศาสตร์การสิ้นพระชนของกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดธรรมสักขีในเดือนมกราคม คศ 1066 โดยไร้รัชทายาทได้เปิดฉากการแย่งชิงบัลลังก์ที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษผู้มีสิทธิ์อ้างความชอบธรรมถึง3 คน
ได้แก่แฮร์รอลด์ กอร์ดวินสันขุนนางชาวแองโกลแซกซอนผู้ทรงอิทธิพลที่สุดซึ่งได้รับการสวมมงกุฎทันทีฮาราลด์ ทาดราดากษัตริย์นักรบไวกิ้งแห่งนอร์เวย์และวิลเลียม ดิวค์แห่งนอร์มังดีลูกพี่ลูกน้องของอดีตกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่อ้างว่าพระองค์เคยสัญญายกบัลลังก์ให้กษัตริย์แฮราลด์ต้องเผชิญศึกสองด้านในเดือนกันยายนกองทัพไวกิ้งของฮาดราดายกพลขึ้นบกทางเหนือแฮราลด์นำทัพเดินเท้าอย่างรวดเร็วและบทขยี้ไวกิ้งอย่างราบคาบที่ยุทธการที่สะพานสแตนฟอร์ดเป็นการปิดฉากยุคแห่งการรุกรานของไวกิ้งอย่างตลอดกาลแต่ในเวลาเดียวกันลมใต้ได้พัดพากองเรือนับร้อยของดิวค์วิลเลียมข้ามช่องแคบอังกฤษมาขึ้นบกทางตอนใต้แฮราลด์ต้องสั่งกองทัพที่เหนื่อยล้าเดินทัพกลับลงใต้อย่างเร่งด่วนการปะทะกันเกิดขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมณยุทธการที่เฮสติงส์กองทัพแองโกลแซกซอนที่ถนัดตั้งกำแพงโล่บนเนินเขาต้องเผชิญกับทหารม้าหุ้มเกราะและพลน้ำไม้ของนอร์มันการรบดำเนินไปอย่างสูสีตลอดทั้งวันจนกระทั่งทหารนอร์มันแกล้งทำเป็นล่าถอยหลอกให้ทหารอังกฤษแตกแถววิ่งตามลงมาก่อนจะหันกลับมาสังหารหมู่จุดจบมาถึงเมื่อกษัตริย์แฮราลด์ถูกลูกธนูยิงเข้าที่พระเนตรจนสิ้นพระชนกองทัพอังกฤษแตกพ่ายดิวค์วิลเลียมจึงได้สวมมงกุฎในวันคริสต์มาสปี 1066 และได้รับการขนานนามใหม่ว่าวิลเลียมผู้พิชิตการยึดครองของนอร์มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวกษัตริย์แต่คือการถอนรากถอนโคนสังคมแองโกลแซกซอนเดิมขุนนางอังกฤษถูกยึดที่ดินและถูกแทนที่ด้วยขุนนางชาวนอร์มันที่พูดภาษาฝรั่งเศสเพื่อกดขี่ชาวพื้นเมืองที่มักลุกฮือขึ้นก่อกบฏวิลเลียมได้สร้างปราสาทซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่ชาวอังกฤษไม่เคยเห็นมาก่อนเริ่มจากป้อมปราการไม้แบบมอดแอนด์เบลลี่พัฒนาไปสู่ปราสาทหินที่น่าเกรงขามอย่างเช่นหอคอยแห่งลอนดอนเพื่อควบคุมทรัพยากรอย่างเบ็ดเสร็จในปี 1086 วิลเลียมสั่งให้ส่งข้าหลวงออกไปสำรวจที่ดินทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงของประชาชนทุกคนในอาณาจักรเพื่อประเมินภาษีการสำรวจนี้ละเอียดถี่ถ้วนและเด็ดขาดจนชาวบ้านเรียกบันทึกนี้ว่าคัมภีร์ดูมส์เดย์หรือบัญชีวันพิพากษาเพราะไม่มีใครสามารถหลบซ่อนทรัพย์สินจากสายตาของรัฐได้ยุคนี้เกิดการแบ่งชนชั้นชัดเจนคือชนชั้นปกครองพูดภาษาฝรั่งเศสแบบนอร์มันส่วนชาวบ้านพูดภาษาอังกฤษเก่าซึ่งต่อมาได้หลอมรวมกันกลายเป็นภาษาอังกฤษยุคกลางความวุ่นวายของการสืบราชสมบัตินำอังกฤษเข้าสู่ยุคของราชวงศ์ใหม่คือ Plantagenet ในปี 1154 นำโดยพระเจ้าเฮนรีที่ 2พระองค์ทรงปฏิรูประบบศาลและริเริ่มจารีตประเพณีทางกฎหมายที่ใช้ตัดสินคดีอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศซึ่งเป็นรากฐานของกฎหมายอังกฤษจนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ตามความพยายามของเฮนรีที่จะควบคุมศาลของศาสนจักรนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงกับอาร์ชบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีโทมัสเบเกตอดีตสหายรักของพระองค์ความตึงเครียดถึงจุดแตกหักเมื่อทหารของกษัตริย์บุกเข้าไปสังหารเบเกตอย่างโหดเหี้ยมถึงหน้าแท่นบูชาในมหาวิหารแคนเทอร์เบอรีในปี 1170 เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วคริสตจักรเฮนรีต้องเดินเท้าเปล่าเพื่อให้พระเฆี่ยนตีเพื่อไถ่บาปและแคนเทอร์เบอรีได้กลายเป็นสถานที่แสวงบุญที่สำคัญที่สุดของยุโรปผู้สืบทอดของเฮนรีที่ 2คือพระเจ้าริชาร์ดที่ 1หรือริชาร์ดใจสิงห์ผู้ใช้เวลาส่วนใหญ่นอกประเทศเพื่อทำสงครามครูเสดทิ้งภาระทางการเงินมหาศาลไว้ให้พระอนุชาคือพระเจ้าจอห์นพระเจ้าจอห์นเป็นกษัตริย์ที่ไร้ความสามารถพระองค์สูญเสียดินแดนนอร์มังดีและแคว้นอื่นๆในฝรั่งเศสจนหมดสิ้นเพื่อหาเงินไปทำสงครามทวงคืนดินแดนพระองค์ทรงขูดรีดภาษีจากขุนนางอย่างหนักหน่วงและใช้อำนาจตามอำเภอใจในที่สุดความอดทนของเหล่าขุนนางก็สิ้นสุดลงพวกเขารวมตัวกันก่อกบฏและบีบบังคับให้พระเจ้าจอห์นประทับตาลงในเอกสารประวัติศาสตร์ณทุ่งรันนีมีดในปีค.ศ. 1215 เอกสารนั้นคือแมกนาคาตาหรือมหากฎบัตรแม้ตอนแรกจะเป็นเพียงข้อตกลงสงบศึกระหว่างกษัตริย์กับขุนนางแต่แมกนาคาตาได้วางหลักการที่สั่นสะเทือนโลกนั่นคือกษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายไม่สามารถเก็บภาษีตามใจชอบหากไม่ได้รับความยินยอมและเสรีชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมนี่คือเมล็ดพันธุ์แรกของระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา
หลักการของแมกนาคาร์ตานำไปสู่การก่อตั้งรัฐสภาอย่างเป็นรูปธรรมในยุคของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 1 ในปี 1295 พระองค์ได้เรียกประชุมรัฐสภาแบบจำลองซึ่งไม่ได้มีแต่ขุนนางและนักบวชแต่ยังรวมถึงอัศวินจากชนบทและตัวแทนชาวเมืองเป็นครั้งแรกต้นกำเนิดของสภาสามัญชนหรือ House of Commons เอ็ดเวิร์ดที่ 1 เป็นกษัตริย์นักรบพระองค์แผ่อำนาจด้วยการนำทัพบุกพิชิตเวลส์จนราบคาบทรงสร้างวงแหวนปราสาทเหล็กอันยิ่งใหญ่ตระการตาเช่นปราสาทคาร์นาวอนเพื่อกดทัพชาวเวลส์และทรงสถาปนาพระราชโอรสให้ดำรงตำแหน่งเจ้าชายแห่งเวลส์ซึ่งกลายเป็นธรรมเนียมขององค์รัชทายาทอังกฤษมาจนถึงปัจจุบันจากนั้นพระองค์หันขึ้นเหนือเพื่อพยายามพิชิตสกอตแลนด์นำไปสู่สงครามประกาศอิสรภาพสกอตแลนด์อันยืดเยื้อซึ่งชาวสกอตนำโดยวีรบุรุษอย่างวิลเลียมวอลเลซและโรเบิร์ตเดบรูซได้ต่อต้านกองทัพอังกฤษอย่างดุเดือดสร้างรอยร้าวลึกระหว่างสองอาณาจักรที่ดำรงอยู่ไปอีกหลายร้อยปีในศตวรรษที่ 14 และ 15 อังกฤษต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าสังคมไปตลอดกาลประการแรกคือสงคราม100 ปีเมื่อพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 3 อ้างสิทธิเหนือราชบัลลังก์ฝรั่งเศสสงครามอันยาวนานนี้ทำให้อังกฤษค้นพบอาวุธมฤตยูนั่นคือธนูยาวที่ช่วยให้กองทัพอังกฤษที่มีกำลังน้อยกว่าบทขยี้ทหารม้าเกราะเหล็กของฝรั่งเศสในยุทธการสำคัญเช่นเครซี่และโดยเฉพาะยุทธการที่อาเชงกูรในยุคของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 5อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดฝรั่งเศสที่ถูกปลุกระดมโดยโจนออฟอาร์คก็สามารถขับไล่อังกฤษออกจากแผ่นดินใหญ่ได้เกือบทั้งหมดประการที่ 2ซึ่งเลวร้ายยิ่งกว่าคือการมาเยือนของกาฬโรคหรือมัจจุราชสีดำในปีคศ 1348 เชื้อโรคที่แพร่มากับหมัดหนูได้กวาดล้างประชากรเกาะอังกฤษไปถึง1 ใน 3ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศภัยพิบัติครั้งนี้แม้จะน่าสะพรึงกลัวแต่ก็ส่งผลให้ระบบฟิวดัลหรือศักดินาสวามิภักดิ์พังทลายลงเมื่อแรงงานขาดแคลนอย่างหนักชาวนาที่รอดชีวิตจึงมีอำนาจต่อรองขอขึ้นค่าแรงและเป็นอิสระจากการผูกติดกับที่ดินของขุนนางนำไปสู่กบฏชาวนาในปีคศ 1381 ที่สั่นคลอนชนชั้นปกครองอย่างรุนแรงเมื่อสงครามภายนอกจบลงความขัดแย้งภายในก็ปะทุขึ้นปลายศตวรรษที่ 15 กษัตริย์เฮนรี่ที่ 6 ทรงมีพระสติฟั่นเฟือนและอ่อนแอทำให้ตระกูลขุนนางสาขาต่างๆของราชวงศ์แพลนทาเจเน็ตหันมาจับอาวุธห้ำหั่นกันเองเพื่อแย่งชิงบัลลังก์นี่คือสงครามดอกกุหลาบระหว่างตระกูลแลงคาสเตอร์สัญลักษณ์กุหลาบแดงและตระกูลยอร์กสัญลักษณ์กุหลาบขาวสงครามกลางเมืองดำเนินไปยาวนานถึง3 ทศวรรษเต็มไปด้วยความหักหลายการเปลี่ยนฝ่ายและการนองเลือดขุนนางตระกูลเก่าแก่ล้มตายเป็นใบไม้ร่วงอำนาจผลัดกันเปลี่ยนมือไปมาจนกระทั่งพระเจ้าริชาร์ดที่ 3 แห่งตระกูลยอร์กได้ขึ้นครองราชย์จุดจบของยุคกลางมาถึงในปีคศ 1485 ณ ยุทธการที่บอสเวิร์ดฟิลด์เฮนรี่ทิวดอร์ผู้อ้างสิทธิ์สายแลงคาสเตอร์ที่ลี้ภัยอยู่ต่างแดนได้นำทัพเข้าปะทะกับริชาร์ดที่ 3ริชาร์ดสู้รบอย่างกล้าหาญแต่ถูกทรยศโดยกองทัพพันธมิตรพระองค์ถูกสังหารคาสนามรบมงกุฎที่เปื้อนเลือดถูกนำมาสวมให้กับเฮนรี่ทิวดอร์ผู้ที่จะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์เฮนรี่ที่ 7พระองค์ทรงอภิเษกสมรสกับอลิซาเบธแห่งยอร์กหลอมรวมกุหลาบแดงและกุหลาบขาวเข้าด้วยกันเป็นกุหลาบทิวดอร์ปิดฉากยุคกลางอันมืดมนและหนองเลือดและเปิดประตูอังกฤษเข้าสู่รุ่งอรุณของยุคใหม่ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการและการเปลี่ยนนิกายทางศาสนาหลังจากสวมมงกุฎกลางสนามรบบอสเวิร์ดฟิลด์พระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 ทรงตระหนักดีว่าราชบัลลังก์ของพระองค์นั้นเปราะบางเพียงใดทรงเริ่มต้นรัชกาลด้วยการกวาดล้างขุนนางที่กระด้างกระเดื่องริบที่ดินและตั้งศาลพิเศษเพื่อลงโทษผู้มีอิทธิพลพระองค์หลีกเลี่ยงการทำสงครามต่างแดนที่สิ้นเปลืองและหันมาเน้นการค้านำพาอังกฤษซึ่งบอบช้ำจากสงครามกลางเมืองมาเกือบ3 ทศวรรษเข้าสู่ยุคแห่งความมั่งคั่งและเสถียรภาพทรงทิ้งท้องพระคลังที่เต็มเปี่ยมและประเทศที่สงบสุขไว้ให้พระราชโอรสผู้ซึ่งจะกลายเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์โลก
เมื่อพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ขึ้นครองราชย์ในปีคศ 1509 พระองค์ทรงเป็นภาพลักษณ์ของกษัตริย์ในอุดมคติแห่งยุคเรเนซองส์ทรงปราดเปรื่องทรงพลังชื่นชอบศิลปะดนตรีและการประลองบนหลังม้าในช่วงแรกพระองค์ทรงเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดจนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ว่าผู้พิทักษ์แห่งศรัทธาจากสมเด็จพระสันตะปาปาทว่าปัญหาเดียวและเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของพระองค์คือรัชทายาทชายพระมเหสีองค์แรกแคทเธอรีนแห่งอารากอนทรงมีพระประสูติการพระโอรสหลายพระองค์แต่สิ้นพระชนตั้งแต่ยังทารกเหลือเพียงพระธิดาองค์เดียวคือเจ้าหญิงแมรี่ด้วยความกลัวว่าราชวงศ์ทิวดอร์จะสูญสิ้นประกอบกับความลุ่มหลงในสตรีราชสำนักผู้เย้ายวนและชาญฉลาดนามว่าแอนบูลินเฮนรี่จึงส่งสารไปยังกรุงโรมเพื่อขอให้พระสันตะปาปาประกาศให้การสมรสของพระองค์กับแคทเธอรีนเป็นโมฆะแต่พระสันตะปาปาทรงปฏิเสธส่วนหนึ่งพระทรงตกอยู่ใต้อำนาจของจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระราชนัดดาของแคทเธอรีนความเดือดิ่งของเฮนรี่นำไปสู่เหตุการณ์ที่เปลี่ยนโฉมหน้าแผ่นดินไปตลอดกาลนั่นคือการแตกหักกับกรุงโรมในปีคศ 1534 รัฐสภาอังกฤษได้ผ่านพระราชบัญญัติอำนาจสูงสุดประกาศตัดขาดจากวาติกันและสถาปนาให้กษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 เป็นประมุขสูงสุดบนดินของคริสตจักรแห่งอังกฤษการตัดสินใจนี้ไม่ใช่แค่ออกข้อกฎหมายแต่เป็นการพลิกแผ่นดินเฮนรี่สั่งยุบอารามคาทอลิกทั่วประเทศริบทรัพย์สินที่ดินและทองคำมหาศาลของศาสนจักรเข้าท้องพระคลังพระภิกษุถูกขับไล่ผู้ใดขัดขืนไม่เว้นแม้แต่อดีตอัครมหาเสนาบดีโทมัสมอร์ล้วนถูกบั่นคอส่วนเรื่องราวความรักของพระองค์นั้นจบลงด้วยความนองเลือดเฮนรี่อภิเษกสมรสทั้งหมดถึง 6 ครั้งแอนบูลินซึ่งให้กำเนิดเพียงพระธิดาคือเจ้าหญิงเอลิซาเบธถูกประหารชีวิตด้วยขอหากบฏและขบชู้พระมเหสีองค์อื่นๆมีทั้งถูกประหารสิ้นพระชนหลังคลอดและหย่าร้างทรงได้พระราชโอรสสมใจในที่สุดกับมเหสีองค์ที่ 3คือพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดเมื่อเฮนรี่ที่ 8 สิ้นพระชนอังกฤษตกอยู่ในวังวนแห่งความขัดแย้งทางศาสนาอย่างรุนแรงพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 6 ยุวกษัตริย์ผู้มีสุขภาพอ่อนแอได้ผลักดันให้อังกฤษเป็นโปรเตสแตนต์อย่างเต็มรูปแบบทำลายรูปเคารพแบบคาทอลิกแต่พระองค์ครองราชย์ได้เพียง 6 ปีก็สิ้นพระชนบัลลังก์จึงตกเป็นยังเจ้าหญิงแมรี่พระธิดาของแคทเธอรีนแห่งอารากอนพระองค์เป็นคาทอลิกสุดโต่งและมุ่งมั่นที่จะนำอังกฤษกลับสู่อ้อมกอดของสมเด็จพระสันตะปาปาแมรี่สั่งเผาทั้งเป็นกลุ่มผู้นำโปรเตสแตนต์กว่า 300 คนที่เสาไฟจนได้รับฉายาอันน่าสะพรึงกลัวว่าแมรี่ผู้กระหายเลือดการกระทำของพระองค์ยิ่งทำให้ประชาชนเกลียดชังคาทอลิกมากขึ้นในปี 1558 เมื่อแมรี่สิ้นพระชนแผ่นดินอังกฤษที่แตกแยกและอ่อนแอได้ต้อนรับผู้ปกครองคนใหม่คือสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 1ผู้ทรงมีวุฒิภาวะและความเฉียบแหลมทางการเมืองอย่างหาตัวจับยากสิ่งแรกที่พระองค์ทรงทำคือการดับไฟความขัดแย้งทางศาสนาทรงใช้ทางสายกลางโดยทรงเป็นโปรเตสแตนต์แต่ก็ไม่ได้กดขี่คาทอลิกอย่างรุนแรงห่างพวกเขาภักดีต่อพระองค์ทรงเคยตรัสประโยคอันโด่งดังว่าข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะเจาะหน้าต่างเพื่อมองเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ใดยุคสมัยของพระองค์กลายเป็นยุคทองศิลปะและวรรณกรรมเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดนี่คือยุคของกวีเอกอย่างวิลเลียมเชกสเปียร์และคริสโตเฟอร์มาโลโรงละครกรุ๊ปถูกสร้างขึ้นและคล้าคล้ำไปด้วยผู้คนทุกชนชั้นในยุคนี้อังกฤษเริ่มทอดสายตาออกไปนอกเกาะอลิซาเบธสนับสนุนเหล่านักเดินเรือและโจรสลัดหลวงอย่างฟรานซิสเดรกและวอเตอร์ราลีให้เดินทางรอบโลกและคอยดักปล้นเรือสมบัติของจักรวรรดิสเปนซึ่งเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกในเวลานั้นการปล้นสะดมและการที่อลิซาเบธให้ความช่วยเหลือกลุ่มกบฏโปรเตสแตนต์ในเนเธอร์แลนด์ทำให้พระเจ้าฟิลิปที่ 2 แห่งสเปนกษัตริย์คาทอลิกผู้ทรงอำนาจโกรธจัดในปีคริสตศักราช 1558 สเปนได้ส่งกองเรือรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เรียกว่ากองเรืออาร์มาดาหมายจะยกพลลงบกและโค่นล้มราชบัลลังก์ของอลิซาเบธณค่ายทหารทิลบูรีอลิซาเบธสวมชุดเกราะเสด็จไปปลุกระดมทหารด้วยพระราชดำรัสที่ดังกึกก้องไปทั้งประวัติศาสตร์ว่าข้าพเจ้าตระหนักดีว่า
ข้าพเจ้ามีร่างกายเป็นเพียงหญิงที่อ่อนแอไร้กำลังแต่ข้าพเจ้ามีหัวใจและกระเพาะของกษัตริย์และเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษด้วยการปะทะกันในช่องแคบอังกฤษกองเรืออังกฤษที่เล็กกว่าแต่ปราดเปรียวกว่าได้ใช้ยุทธวิธีเรือไฟจุดไฟเผาเรือตัวเองแล้วปล่อยให้ลอยเข้าไปในดงเรือสเปนตอนกลางคืนทำให้กองเรือสเปนแตกกระเจิงสำร้ายเมื่อกองเรือสเปนพยายามหนีอ้อมไปทางเหนือของสกอตแลนด์ก็ถูกพายุลูกใหญ่ที่ชาวอังกฤษเรียกว่าพายุโปรเตสแตนต์พัดถล่มจนเรืออับปางไปเกือบครึ่งชัยชนะอันปาฏิหาริย์ครั้งนี้ทำให้อังกฤษผงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจทางแล่นน้ำของโลกอลิซาเบธทรงปกครองยาวนานถึง 44 ปีทรงปฏิเสธการอภิเษกสมรสมาตลอดพระชนชีพทรงประกาศว่าพระองค์ทรงแต่งงานกับประเทศอังกฤษแล้วภาพลักษณ์ของราชินีพรหมจรรย์กลายเป็นสัญลักษณ์ของชาติแต่การไร้ทายาทก็หมายถึงจุดจบของราชวงศ์เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตในเดือนมีนาคมคริสตศักราช 1603 ราชวงศ์ทิวดอร์อันยิ่งใหญ่ก็ปิดฉากลงมงกุฎของอังกฤษได้ถูกส่งมอบข้ามพรมแดนขึ้นเหนือไปยังพระญาติที่ใกล้ชิดที่สุดพระเจ้าเจมส์ที่ 6 แห่งสกอตแลนด์นำเกาะบริเตนเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ที่มงกุฎ2 อาณาจักรจะรวมอยู่บนพระเศียรเดี่ยวพร้อมกับพายุทางการเมืองลูกใหม่ที่กำลังจะก่อตัวขึ้นนั่นคือราชวงศ์สจ๊วตพระองค์เสด็จลงใต้มายังลอนดอนเพื่อรับมงกุฎอังกฤษและทรงพระนามใหม่ว่าพระเจ้าเจมส์ที่ 1 แห่งอังกฤษนี่คือจุดเริ่มต้นของราชวงศ์สจ๊วตและเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่อาณาจักรอังกฤษและสกอตแลนด์ถูกปกครองโดยกษัตริย์พระองค์เดียวกันแม้จะยังแยกสภาและบริหารงานแยกกันอยู่เรียกว่า Union of the Crowns พระเจ้าเจมส์ต้องเผชิญกับความตึงเครียดทางศาสนาที่ตกค้างมาตั้งแต่ยุคทิวดอร์กลุ่มคาทอลิกที่ถูกกดขี่และหวังว่ากษัตริย์องค์ใหม่จะผ่อนปรนให้กลับต้องผิดหวังนำไปสู่การสมรู้ร่วมคิดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองอังกฤษนั่นคือกบฏดินปืนในคืนวันที่ 4 พฤศจิกายนค.ศ. 1605 ทหารยามได้ค้นพบชายชื่อกวายฟ็อกซ์ซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินของอาคารรัฐสภาพร้อมกับถังดินปืนถึง 36 ถังเลยทีเดียวแผนการของพวกเขาคือการระเบิดอาคารรัฐสภาให้ราบคาบในวันเปิดประชุมสภาเพื่อสังหารพระเจ้าเจมส์และเหล่าขุนนางโปรเตสแตนต์ทั้งหมดแต่แผนถูกเปิดโปงเสียก่อนกวายฟ็อกซ์และผู้สมรู้ร่วมคิดถูกจับกลุ่มทรมานและประหารชีวิตอย่างโหดเหี้ยมชาวอังกฤษยังคงจุดพลุเฉลิมฉลองความล้มเหลวของแผนการนี้ในคืนกวายฟ็อกซ์วันที่ 5 พฤศจิกายนของทุกปีมาจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าเจมส์ไม่ได้อยู่บนสนามรบแต่เป็นหน้ากระดาษพระองค์อุปถัมภ์ให้มีการแปลพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษาอังกฤษอย่างสละสลวยซึ่งรู้จักกันในชื่อ King James Version หรือ KJV ฉบับปี 1611 ซึ่งมีอิทธิพลต่อภาษาและวรรณกรรมอังกฤษอย่างมหาศาลเมฆหมอกแห่งวิกฤตเริ่มก่อตัวอย่างชัดเจนในรัชสมัยของพระราชโอรสคือพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 1ซึ่งขึ้นครองราชย์ในปีค.ศ. 1625 พระองค์เชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจในแนวคิดเทวสิทธิ์แห่งพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่ากษัตริย์รับมอบอำนาจโดยตรงจากพระเจ้าดังนั้นกษัตริย์จึงอยู่เหนือกฎหมายและรัฐสภาไม่จำเป็นต้องฟังเสียงผู้ใดความเชื่อนี้ทำให้อังกฤษพุ่งชนกับความขัดแย้งอย่างจังพระเจ้าชาร์ลส์ต้องการเงินไปทำสงครามแต่รัฐสภาปฏิเสธที่จะอนุมัติภาษีหากพระองค์ไม่ยอมรับฟังข้อเรียกร้องของพวกเขาด้วยความกริ้วพระเจ้าชาร์ลส์จึงสั่งยุบสภาและตัดสินใจปกครองประเทศเพียงลำพังยาวนานถึง 11 ปียุคนี้ถูกเรียกว่าการปกครองส่วนพระองค์หรือที่เหล่าศัตรูของพระองค์เรียกว่าเผด็จการ 11 ปีทรงงัดเอาข้อกฎหมายโบราณมาขูดรีดภาษีจากประชาชนเช่นภาษีเรือสร้างความเดือดดาลไปทั่วแผ่นดินนอกจากนี้พระองค์ยังพยายามบังคับให้ชาวสกอตแลนด์ซึ่งเป็นพวกเพรสไบเทเรียนที่เคร่งครัดหันมาใช้บทสวดแบบอังกฤษซึ่งดูคล้ายคาทอลิกชาวสกอตจึงลุกฮือขึ้นก่อกบฏกองทัพของชาร์ลส์พ่ายแพ้พระองค์หมดหนทางและถังแตกจึงจำใจต้องเรียกประชุมสภาอีกครั้งเพื่อขอเงินแต่สภากลับฉวยโอกาสนี้ริดรอนอำนาจกษัตริย์ความขัดแย้งมาถึงจุดแตกหักในเดือนมกราคมค.ศ. 1642 เมื่อพระเจ้าชาร์ลส์นำทหารบุกเข้าไปในสภาสามัญชนเพื่อหมายจับกลุ่มส.ส.หัวรุนแรง5 คน
แต่สสเหล่านั้นหลบหนีไปได้ การกระทำนี้ถือเป็นการละเมิดเอกพิเรศของสภาอย่างร้ายแรงฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นพระเจ้าชาร์ลส์หลบหนีออกจากลอนดอนขึ้นเหนือเพื่อรวบรวมกองทัพสงครามกลางเมืองอังกฤษจึงระเบิดขึ้นประเทศถูกฉีกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายกษัตริย์นิยมหรือที่ถูกเรียกเยาะเย้ยว่า Cavaliers ประกอบด้วยขุนนางใหญ่ผู้จงรักภักดีและทหารม้าหรูหราฝ่ายรัฐสภาหรือ Roundheads เพราะพวกเขาตัดผมสั้นประกอบด้วยพ่อค้าชนชั้นกลางและกลุ่มพิริตันที่เคร่งศาสนาในช่วงแรกทหารม้าของฝ่ายกษัตริย์ได้เปรียบแต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงเมื่อฝ่ายรัฐสภาได้สร้างกองทัพแบบใหม่ซึ่งเป็นกองทัพทหารอาชีพที่ได้รับการฝึกฝนอย่างหนักมีวินัยเหล็กและที่สำคัญที่สุดคือเลื่อนยศตามความสามารถไม่ใช่ตามสายเลือดขุนนางผู้นำกองทัพทหารม้าที่โดดเด่นที่สุดคือชายชาวนาผู้เคร่งศาสนานามว่าโอลิเวอร์ครอมเวลกองทัพแบบใหม่ของครอมเวลบทขยี้ฝ่ายกษัตริย์อย่างราบคาบในยุทธการที่เนสบี้ในปี 1645 พระเจ้าชาร์ลส์ทงพ่ายแพ้และถูกจับเป็นเฉลยแม้จะถูกจับกลุ่มพระเจ้าชาร์ลส์ก็ยังทรงเล่นแง่ทางการเมืองแอบเจรจากับสกอตแลนด์ให้มาช่วยรบจนเกิดสงครามกลางเมืองครั้งที่2ครอมเวลและกลุ่มผู้นำทหารหัวรุนแรงจึงหมดความอดทนพวกเขามองว่าชาร์ลส์คือบุรุษผู้หลังเลือดที่ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่อังกฤษจะไม่มีวันสงบสุขสภาหัวรุนแรงได้จัดตั้งศาลพิเศษขึ้นพิจารณาคดีพระเจ้าชาร์ลส์ที่1ในข้อหากบฏต่อแผ่นดินและประชาชนของพระองค์เองชาร์ลส์ปฏิเสธที่จะยอมรับอำนาจศาลทรงยืนยันว่ากษัตริย์ไม่มีทางเป็นกบฏต่อประเทศได้แต่คำตัดสินได้ถูกกำหนดไว้แล้วคือประหารชีวิตวันที่30 มกราคม พ.ศ. 1649 ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บพระเจ้าชาร์ลส์ที่1พระองค์เสด็จออกไปยังลานประหารหน้าพระราชวังไวท์ฮอลล์ทรงวางพระเศียรลงบนแท่นไม้เพชฌฆาตสับขวานลงมาในดาบเดียวพระเศียรขาดกระเด็นเสียงครางฮือด้วยความตกตะลึงและหวาดกลัวดังระงมไปทั่วฝูงชนที่เฝ้าดูนี่คือเหตุการณ์ที่ช็อกโลกทั้งใบชาวอังกฤษได้ทำการฆาตกรรมกษัตริย์ของตนเองอังกฤษไม่ใช่ราชอาณาจักรอีกต่อไปแต่ถูกประกาศให้เป็นสาธารณรัฐที่เรียกว่าเครือจักรภพของอังกฤษอำนาจทั้งหมดตกอยู่ในมือของสภาและกองทัพโดยมีโอลิเวอร์ครอมเวลเป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จครอมเวลนำทัพบุกปราบปรามกลุ่มกบฏคาทอลิกในไอร์แลนด์อย่างโหดเหี้ยมทหารของเขาสังหารหมู่ทั้งทหารรักษาเมืองและพลเมืองอย่างไร้ปราณีที่เมืองดร็อกเฮดาและเว็กซ์ฟอร์ดทิ้งบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ฝังลึกระหว่างอังกฤษและไอร์แลนด์มาจนถึงทุกวันนี้จากนั้นเขาก็บุกขึ้นเหนือไปปราบปรามสกอตแลนด์จนราบคาบเช่นกันในปี 1653 ครอมเวลยุบสภาทิ้งเสียเองและสถาปนาตนเองเป็นลอร์ดผู้พิทักษ์ซึ่งมีอำนาจแทบไม่ต่างจากกษัตริย์เผด็จการยุคนี้สังคมอังกฤษตกอยู่ใต้การควบคุมศีลธรรมแบบพิริตันอย่างเข้มงวดโรงละครกรุ๊ปถูกปิดเพราะถือว่าเป็นแหล่งมั่วสุมการเล่นพนันถูกสั่งห้ามแม้กระทั่งการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่มีการดื่มกินรื่นเริงก็ถูกแบนแม้แผ่นดินจะดูสงบภายใต้อำนาจปืนและกฎเหล็กแต่เมื่อโอลิเวอร์ครอมเวลเสียชีวิตด้วยอาการป่วยในปีคศ 1658 ริชาร์ดบุตรชายของเขาที่ขึ้นสืบทอดตำแหน่งกลับอ่อนแอและไร้บารมีควบคุมกองทัพประเทศทำท่าจะลื่นถลายกลับเข้าสู่สงครามกลางเมืองอีกครั้งชาวอังกฤษที่เหนื่อยล้าจากความเข้มงวดทางศาสนาและการปกครองแบบทหารเริ่มโหยหาความมีชีวิตชีวาประเพณีดั้งเดิมและความมั่นคงภายใต้ร่มเงาของกษัตริย์เมื่อระบอบสาธารณรัฐภายใต้การนำของทหารเริ่มเสื่อมความนิยมและไร้เสถียรภาพรัฐสภาและนายพลทหารระดับสูงจึงตัดสินใจอัญเชิญพระราชโอรสของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่1ที่ลี้ภัยอยู่ในยุโรปให้เสด็จกลับมาครองราชบัลลังก์ในปีคศ 1660 พระเจ้าชาร์ลส์ที่2เสด็จนิมัตกรุงลอนดอนท่ามกลางการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่เหตุการณ์นี้เรียกว่าการฟื้นฟูราชวงศ์พระเจ้าชาร์ลส์ที่2ทรงเป็นกษัตริย์ที่แตกต่างจากพระราชบิดาอย่างสิ้นเชิงทรงประนีประนอมและโปรดปรานความบันเทิงทรงยกเลิกกฎหมายที่เคร่งครัดของพวกพิวริตันทั้งหมดโรงทนักถูกเปิดอีกครั้งและเป็นครั้งแรกที่อนุญาตให้นักแสดงหญิงขึ้นแสดงบนเวทีได้เทศกาลคริสต์มาสกลับมามีชีวิตชีวาพระองค์จึงได้รับสมัญญานามว่ากษัตริย์ผู้รื่นเริงอย่างไรก็ตามพระองค์ไม่ได้ทรงลืมความแค้นที่พระราชบิดาถูกประหารทรงสั่งตามล่าผู้ที่ลงนามในคำพิพากษาประหารชีวิตพระเจ้าชาร์ลส์ที่1ทุกคนแม้แต่ร่างของโอลิเวอร์ครอมเวลที่ถูกฝังไปแล้วก็ยังถูกขุดขึ้นมาแขวนคอและตัดศีรษะประจานเสียบไว้ที่หน้าอาคารรัฐสภาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการล้างแค้น
ความรื่นเริงของยุคฟื้นฟูถูกขัดจังหวะด้วยภัยพิบัติที่เลวร้ายที่สุด2 ครั้งซ้อน ในปีคศ 1665 มัจจุราชสีดำได้หวนกลับมาอีกครั้งในชื่อกาฬโรคครั้งใหญ่ ผู้คนกว่า 100,000 คน ราว1 ใน 4ของประชากรลอนดอนเสียชีวิตศพถูกนำไปโยนทิ้งรวมกันในหลุมศพขนาดใหญ่นอกเมืองและในปีถัดมาคศ 1666 ขณะที่การละโรคเพิ่งจะทุเลาลงหายนะครั้งใหม่ก็ประทุขึ้นในคืนวันที่ 2 กันยายนประกายไฟเล็กๆจากร้านเบเกอรี่ของโทมัส ฟาริเนอร์บนถนนพุดดิ้งเลนได้ลุกลามติดบ้านเรือนที่สร้างด้วยไม้และฟางอย่างรวดเร็วประกอบกับลมพายุที่พัดกระโชกแรงทำให้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่แห่งลอนดอนบ้านเรือนกว่า 13,000 หลังคาเรือนและมหาวิหารเซนต์พอลในยุคเมดิวัลถูกเผาจนเหลือแต่เท่าฐานแม้ไฟไหม้ครั้งนี้จะสร้างความเสียหายทางวัตถุอย่างมหาศาลแต่ในแง่หนึ่งมันได้ช่วยฆ่าหนูและปลัดที่นำเชื้อการละโรคไปจนหมดสิ้นหลังกองเพลงมอดดับพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 2ทรงมอบหมายให้สถาปนิกเอกเซอร์คริสโตเฟอร์เรนเป็นผู้ออกแบบและสร้างเมืองลอนดอนขึ้นมาใหม่ด้วยอิฐและหินเพื่อป้องกันอัคคีภัยรวมทั้งการสร้างมหาวิหารเซนต์พอลองค์ใหม่ที่มีโดมอันสง่างามตระหง่านอยู่คู่ลอนดอนมาจนถึงปัจจุบันพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 2ทรงมีพระราชโอรสและธิดานอกสมรสมากมายแต่กลับไม่มีรัชทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตในปีคศ 1685 บัลลังก์จึงตกเป็นของพระอนุชาคือพระเจ้าเจมส์ที่ 2ปัญหาใหญ่ที่สุดคือพระเจ้าเจมส์ที่ 2ทรงเปิดเผยตัวว่าเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดพระองค์เริ่มแต่งตั้งชาวคาทอลิกให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในกองทัพและมหาวิทยาลัยซึ่งขัดกับกฎหมายในขณะนั้นความกลัวว่าอังกฤษจะถูกบีบให้กลับไปเป็นคาทอลิกและตกอยู่ใต้อำนาจของสมเด็จพระสันตภาพเริ่มก่อตัวขึ้นวิกฤตนี้นำไปสู่การแบ่งขั้วทางการเมืองอย่างชัดเจนในรัฐสภาเกิดเป็นพรรคการเมือง2 พรรคแรกของอังกฤษคือพรรควิกซึ่งต่อต้านกษัตริย์คาทอลิกและสนับสนุนอำนาจรัฐสภาและพรรคทอรี่ซึ่งสนับสนุนสถาบันกษัตริย์และสายเลือดที่ชอบธรรมฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นในปีคศ 1688 เมื่อพระมเหสีองค์ที่ 2ของพระเจ้าเจมส์ที่ 2ทรงให้กำเนิดพระราชโอรสซึ่งหมายความว่าอังกฤษกำลังจะมีราชวงศ์คาทอลิกสืบทอดอำนาจต่อไปอย่างถาวรนักการเมืองชั้นนำ7 คนจึงตัดสินใจส่งจดหมายลับข้ามทะเลไปยังเนเธอร์แลนด์เพื่ออัญเชิญเจ้าชายวิลเลียมแห่งออเรนจ์ผู้นำโปรเตสแตนต์แห่งเนเธอร์แลนด์ซึ่งอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแมรี่พระราชธิดาองค์โตของพระเจ้าเจมส์ซึ่งเป็นโปรเตสแตนต์ให้ยกทัพมาบุกอังกฤษในเดือนพฤศจิกายนคศ 1688 วิลเลียมยกกองเรือรบมาขึ้นบกที่ทอร์เบย์ทางตอนใต้กองทัพและขุนนางของพระเจ้าเจมส์ที่ 2ต่างแปรพักไปเข้ากราบทูลสวามิภักดิ์ต่อวิลเลียมแทบทั้งหมดพระเจ้าเจมส์ทรงตระหนักว่าพระองค์พ่ายแพ้จึงทรงทิ้งตราลัญญกรแผ่นดินลงในแม่น้ำเทมส์และลอบหลบหนีไปยังฝรั่งเศสการเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งนี้แทบจะไม่มีการเสียเลือดเนื้อเลยในอังกฤษแม้จะเกิดสงครามตามมาในไอร์แลนด์และสกอตแลนด์ก็ตามรัฐสภาอังกฤษจึงเรียกเหตุการณ์นี้อย่างภาคภูมิใจว่าการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์รัฐสภาประกาศให้บัลลังก์ว่างลงและอัญเชิญวิลเลียมและแมรี่ขึ้นครองราชย์ร่วมกันเป็นพระเจ้าวิลเลียมที่ 3และสมเด็จพระราชินีนาถแมรี่ที่ 2แต่ก่อนจะสวมมงกุฎรัฐสภาได้ยื่นเงื่อนไขสำคัญที่เปลี่ยนระบอบการปกครองของอังกฤษไปตลอดกาลนั่นคือพระราชบัญญัติสิทธิปีคศ 1689 กฎหมายฉบับนี้บัญญัติไว้ชัดว่ากษัตริย์ไม่สามารถยกเลิกกฎหมายหรือเก็บภาษีตามอำเภอใจโดยไม่ผ่านรัฐสภากษัตริย์ไม่สามารถรักษากองกำลังทหารประจำการในยามสงบโดยไม่ได้รับความยินยอมจากสภาห้ามกษัตริย์แทรกแซงการเลือกตั้งและการอภิปรายในรัฐสภากษัตริย์แห่งอังกฤษต้องเป็นชาวโปรเตสแตนต์เท่านั้นนี่คือหมุดหมายสำคัญที่สุดที่ยุติแนวคิดเทวสิทธิ์แห่งกษัตริย์และเปลี่ยนอังกฤษเข้าสู่ระบอบปรมิตารยาสิทธิหรือกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงได้ย้ายมาจากพระราชวังมาอยู่ที่รัฐสภาอย่างสมบูรณ์เมื่อเข้าสู่ต้นศตวรรษที่ 18ในรัชสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถแอนพระกนิษฐาของแมรี่อังกฤษและสกอตแลนด์ยังคงเป็น2อาณาจักรที่มีรัฐสภาแยกกันแม้จะมีกษัตริย์องค์เดียวกันมาตั้งแต่ปี 1603 นักการเมืองอังกฤษเริ่มกังวลว่า
หากราชินีแอนสวรรคตโดยไร้ทายาทสกอตแลนด์อาจฉวยโอกาสนี้เลือกกษัตริย์ของตนเองและตัดขาดจากอังกฤษซึ่งอาจกลายเป็นภัยคุกคามทางทหารทางตอนเหนือในขณะเดียวกันสกอตแลนด์ในเวลานั้นกำลังประสบปัญหาล้มละลายอย่างหนักจากความล้มเหลวในการสร้างอาณานิคมดาเรียนในปานามาด้วยเหตุผลทางความมั่นคงของอังกฤษและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสกอตแลนด์ทั้งสองฝ่ายจึงเจรจากันและผ่านพระราชบัญญัติสหภาพปีค. ศ. 1707 กฎหมายฉบับนี้ได้ยุบรัฐสภาสกอตแลนด์ในเอดินบะระและนำตัวแทนมารวมกันที่รัฐสภาเวสต์มินสเตอร์ในลอนดอนแผ่นดินอังกฤษและสกอตแลนด์ถูกผนวกเข้าเป็นนิติราษฎร์เดียวกันอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ธงกางเขนเซนต์จอร์จของอังกฤษหรือกากบาทสีแดงบนพื้นขาวและธงเซนต์แอนดรูของสกอตแลนด์คือกากบาทสีขาวบนพื้นน้ำเงินถูกนำมาซ้อนทับกันกลายเป็นธงยูเนียนแจ็คผืนแรกเกาะบริเตนได้หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวพร้อมที่จะกางใบเรือออกสู่มหาสมุทรเพื่อสร้างจักรวรรดิที่พระอาทิตย์จะไม่มีวันตกดินในยุคถัดไปเมื่อสมเด็จพระราชินีนาถแอนเสด็จสวรรคตในปีค. ศ. 1714 โดยไม่มีราชทายาทรัฐสภาอังกฤษซึ่งหวาดกลัวการกลับมาของกษัตริย์คาทอลิกได้ใช้กฎหมายการสืบราชสันตติวงศ์ข้ามสายเลือดคาทอลิกไปกว่า50คนเพื่ออัญเชิญพระญาติห่างๆที่เป็นโปรเตสแตนต์จากแคว้นฮันโนเวอร์ในเยอรมนีให้มาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่คือพระเจ้าจอร์จที่1การมาถึงของราชวงศ์ฮันโนเวอร์ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยไม่ตั้งใจพระเจ้าจอร์จที่1ตรัสภาษาอังกฤษได้น้อยมากและทรงสนพระทัยกิจการในเยอรมนีมากกว่าพระองค์จึงทรงมอบหมายให้กลุ่มรัฐมนตรีพรรควิกเป็นผู้บริหารประเทศแทนการประชุมสภาจึงนำโดยรัฐมนตรีคลังซึ่งมีความสามารถและมีอิทธิพลที่สุดในขณะนั้นคือโรเบิร์ต วอลโพลเขาได้กลายเป็นผู้นำรัฐบาลโดยพฤตินัยและได้รับยกย่องให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของบริเตนใหญ่แม้บริเตนใหญ่จะรวมประเทศแล้วแต่ความแตกแยกยังคงฝังลึกโดยเฉพาะในสกอตแลนด์ต่อเนื่องผู้คนที่นั่นยังคงจงรักภักดีต่อสายเลือดสจ๊วตคาทอลิกที่ถูกโค่นล้มไปพวกเขาถูกเรียกว่ากลุ่มจาโคไบต์ในปีค. ศ. 1745 ความพยายามทวงคืนบัลลังก์ครั้งสุดท้ายและโรแมนติกที่สุดก็เกิดขึ้นนำโดยบอนนี่ ปรินซ์ชาร์ลีหรือเจ้าชายชาร์ลส์ เอ็ดเวิร์ด สจ๊วตผู้มีรูปโฉมงดงามเขาเดินทางจากฝรั่งเศสมาขึ้นบกที่สกอตแลนด์รวบรวมนักรบไฮแลนด์ที่สวมกระโปรงลายสกอตและใช้ดาบใหญ่เดินทัพบุกทะลุทะลวงลงใต้จนสร้างความตื่นตระหนกไปถึงลอนดอนแต่ในที่สุดกองทัพรัฐบาลอังกฤษที่มีปืนใหญ่และระเบียบวินัยเหนือกว่าก็บดขยี้กองทัพจาโคไบต์อย่างราบคาบในยุทธการที่คัลโลเดนในปีค. ศ. 1746 ซึ่งเป็นการรบเต็มรูปแบบครั้งสุดท้ายบนแผ่นดินเกาะบริเตนหลังการพ่ายแพ้รัฐบาลอังกฤษได้กวาดล้างวัฒนธรรมไฮแลนด์อย่างเด็ดขาดสั่งห้ามสวมชุดลายสกอตห้ามพกอาวุธและทำลายระบบชนเผ่าจนสิ้นซากเจ้าชายชาลีต้องหลบหนีหัวสุกหัวสุนกลับไปยุโรปปิดตำนานกษัตริย์สจ๊วตอย่างถาวรในยุคของพระเจ้าจอร์จที่3บริเตนได้ทำสงคราม7ปีชนะฝรั่งเศสทำให้บริเตนกวาดอาณานิคมทั้งในแคนาดาและอินเดียมาเป็นของตนก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจอันดับ1ของโลกแต่ชัยชนะนี้แลกมาด้วยหนี้สินมหาศาลรัฐสภาอังกฤษจึงแก้ปัญหาโดยการรีดภาษีจากชาวอาณานิคมในอเมริกาเหนือเช่นภาษีสแตมป์ภาษีใบชาชาวอเมริกันที่ไม่มีตัวแทนในรัฐสภาอังกฤษจึงลุกฮือขึ้นประท้วงด้วยคำขวัญว่าไม่มีการเสียภาษีหากไม่มีผู้แทนความขัดแย้งลุกลามกลายเป็นสงครามปฏิวัติอเมริกาอาณานิคมทั้ง13แห่งประกาศอิสรภาพในวันที่4 กรกฎาคม 1776 นำโดยจอร์จ วอชิงตันและด้วยความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสที่แค้นอังกฤษจากสงครามคราวก่อนอเมริกาจึงสามารถเอาชนะกองทัพชุดแดงของอังกฤษได้สำเร็จการสูญเสียอเมริกาถือเป็นความอัปยศครั้งใหญ่ของพระเจ้าจอร์จที่3แต่บริเตนก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและหันเข็มทิศไปสู่อาณานิคมใหม่ในเอเชียและออสเตรเลียซึ่งเพิ่งถูกค้นพบโดยกัปตันเจมส์คุกขณะที่โลกภายนอกกำลังวุ่นวายกับสงครามบนเกาะบริเตนกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เงียบเชียบแต่ทรงพลังยิ่งกว่าการปฏิวัติใดๆนั่นคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำไมต้องเป็นบริเตนเพราะเกาะแห่งนี้อุดมไปด้วยถ่านหินและแร่เหล็กมีทุนมหาศาลจากการค้าทาสและอาณานิคมและมีความมั่นคงทางการเมืองการประดิษฐ์เครื่องปั่นได้และที่สำคัญที่สุดคือเครื่องจักรไอน้ำที่พัฒนาโดยเจมส์ วัตต์ได้เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลวิถีชีวิตชาวนาที่ทอผ้าด้วยมือในบ้านถูกแทนที่ด้วยโรงงานขนาดใหญ่ที่มีปล่องควันพ่นเสม่าสีดำผู้คนหลั่งไหลจากชนบทเข้าสู่เมืองอุตสาหกรรมอย่างแมนเชสเตอร์และเบอร์มิงแฮมเมืองขยายตัวอย่างรวดเร็วแต่แออัด
สกปรกและเต็มไปด้วยโรคระบาดแม้บริเตนจะกลายเป็นโรงงานของโลกที่มั่งคั่งมหาศาลแต่แลกมากับการกดขี่แรงงานเด็กตัวเล็กๆถูกส่งลงไปทำงานในเหมืองถ่านหินที่มืดมิดและอันตรายในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ศตวรรษที่ 19 บริเตนต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดจากการปฏิวัติฝรั่งเศสและการผงาดขึ้นของจักรพรรดิยอดมนุษย์นักรบนโปเลียนโบนาปาร์ตผู้ยึดครองแผ่นดินยุโรปไว้ใต้ฝ่าเท้าและวางแผนจะยกพลขึ้นบกที่เกาะอังกฤษแต่ความฝันของนโปเลียนถูกจมลงสู่ก้นมหาสมุทรในปีค.ศ. 1805 โดยวีรบุรุษตาเดียวแขนเดียวแห่งราชนาวีอังกฤษลอร์ดโฮราชิโอเนลสันในยุทธนาวีที่ทราฟัลการ์กองเรืออังกฤษใช้แท็กติกพุ่งชนทะลุลวงสายขบวนเรือรบฝรั่งเศสและสเปนจนแตกพ่ายเนลสันถูกยิงเสียชีวิตในหน้าที่แต่ชัยชนะครั้งนี้ทำให้ราชนาวีอังกฤษเป็นเจ้าสมุทรอย่างไร้ผู้ต่อต้านไปอีกกว่า100 ปีสงครามบนบกยืดเยื้อไปอีกทศวรรษจนกระทั่งในวันที่ 18 มิถุนายน ค.ศ. 1815 ณ ทุ่งหญ้าในเบลเยียมยุทธการที่วอเตอร์ลูกองทัพผสมนำโดยอาร์เธอร์เวลลิงตันหรือดียุคแห่งเวลลิงตันสามารถหยุดยั้งและบดขี้กองทัพของนโปเลียนได้อย่างเด็ดขาดนโปเลียนถูกเนรเทศปิดฉากสงครามอันยาวนานบริเตนใหญ่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจบนเวทีโลกอย่างไร้ข้อกังขาหลังสงครามนโปเลียนสังคมบริเตนเข้าสู่ความวุ่นวายประชาชนชั้นล่างที่ยากจนและไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเริ่มลุกฮือเรียกร้องประชาธิปไตยเช่นเหตุการณ์สังหารหมู่ปีเตอร์ลูรัฐสภาอังกฤษถูกบีบให้ต้องปฏิรูปครั้งใหญ่นำไปสู่พรบปฏิรูปรัฐสภาค.ศ. 1832 ที่ขยายสิทธิการเลือกตั้งให้ชนชั้นกลางและในปีค.ศ. 1833 รัฐสภาได้ผ่านกฎหมายการเลิกทาสในทุกดินแดนของจักรวรรดิอังกฤษเมื่อพระเจ้าวิลเลียมที่ 4 เสด็จสวรรคตในปีค.ศ. 1837 มงกุฎก็ถูกส่งต่อไปยังเจ้าหญิงพระองค์เล็กๆไว้เพียง 18 พรรษาเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1837 หญิงสาววัยเพียง 18 พรรษานามว่าสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียได้ตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อรับทราบข่าวการสวรรคตของพระปิตุลาหรือพระเจ้าวิลเลียมที่ 4 และรับรู้ว่าบัดนี้มงกุฎแห่งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ได้ถูกวางลงบนศีรษะของเธอแล้วไม่มีใครคาดคิดว่าราชินีร่างเล็กพระองค์นี้จะครองราชยาวนานถึง 63 ปีและกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่พลิกโฉมหน้าโลกไปตลอดกาลจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของวิกตอเรียและประเทศชาติคือการอภิเษกสมรสกับเจ้าชายอัลเบิร์ตพระสวามีผู้ปราดเปรื่องและมีวิสัยทัศน์กว้างไกลเจ้าชายอัลเบิร์ตตระหนักถึงพลังของการปฏิวัติอุตสาหกรรมและทรงเป็นหัวเรียวหัวแรงสำคัญในการจัดงานนิทรรศการครั้งยิ่งใหญ่ณปีคริสตศักราช 1851 ณ สวนไฮด์พาร์คในลอนดอนอาคารกระจกโครงเหล็กขนาดยักษ์ที่เรียกว่า Crystal Palace ถูกเนรมิตขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ภายในเต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์และเครื่องจักรจากทั่วทุกมุมโลกแต่นัยยะที่ท้าจริงของงานนี้คือการประกาศศักดาว่าบริเตนใหญ่คือโรงงานของโลกที่ก้าวล้ำกว่าชาติใดๆเส้นทางรถไฟถูกปูพรมเชื่อมต่อทั่วเกาะอังกฤษขับเคลื่อนด้วยหัวรถไฟไอน้ำที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่สูบฉีดความมั่งคั่งเข้าสู่เมืองหลวงในยุควิกตอเรียกองเรือราชนาวีอังกฤษไร้คู่แข่งอย่างสิ้นเชิงทำให้เกิดยุคแห่งสันติภาพแบบอังกฤษหรือ Pax Britannica ที่บริเตนทำหน้าที่เป็นตำรวจโลกและควบคุมเส้นทางการค้าทางทะเลทั้งหมดบริเตนได้ขยายอาณาเขตออกไปอย่างตะกละในเอเชียบริษัทอินเดียตะวันออกได้ขยายอำนาจปกครองอินเดียเกือบทั้งทวีปแต่การกดขี่ขูดรีดนำไปสู่กบฏซีปอยปีคริสตศักราช 1857 ซึ่งเป็นการลุกฮือของทหารพื้นเมืองแม้อังกฤษจะปราบปรามกบฏได้อย่างโหดเหี้ยมแต่รัฐสภาก็ตัดสินใจยุบบริษัทอินเดียตะวันออกและเปลี่ยนมาเป็นการปกครองโดยตรงจากรัฐบาลอังกฤษสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นจักรพรรดินีแห่งอินเดียซึ่งถือเป็นอัญมณีเม็ดงามที่สุดในยอดมงกุฎของจักรวรรดิทางตะวันออกไกลกองเรือปืนอังกฤษได้ทำสงครามฝิ่นบีบคับคับให้จักรวรรดิชิงของจีนต้องเปิดเมืองท่าและยกเกาะฮ่องกงให้กับบริเตนในแอฟริกาบริเตนเข้าร่วมการแข่งขันแย่งชิงแอฟริกาทำสงครามขยายดินแดนตั้งแต่จุดใต้สุดคือสงครามบัวในแอฟริกาใต้ไปจนถึงคลองสุเอซในอียิปต์
เมื่อถึงปลายศตวรรษที่ 19 จักรวรรดิอังกฤษครอบคลุมพื้นที่ถึง1 ใน 4ของพื้นผิวโลกและปกครองประชากร1 ใน 4ของมนุษยชาติจนมีคำกล่าวว่าจักรวรรดินี้กว้างใหญ่เสียจนพระอาทิตย์ไม่มีวันตกดินเพราะเมื่อฝั่งหนึ่งมืดมิดอีกฝั่งหนึ่งก็กำลังรับแสงอรุณทว่าภายใต้แสงสว่างอันเจิดจ้าของความมั่งคั่งยุควิกตอเรียกลับเป็นสังคมที่มีความย้อนแย้งสูงที่สุดชนชั้นสูงและชนชั้นกลางมีชีวิตที่หรูหราและยึดถือศีลธรรมจรรยาแบบอนุรักษ์นิยมอย่างเคร่งครัดแต่ในขณะเดียวกันตรอกซอกแซวในอีสต์เอนด์ของลอนดอนกลับเต็มไปด้วยความยากจนข้นแขนการค้าประเวณีและอาชญากรรมสภาพชีวิตที่เลวร้ายของชนชั้นกรรมอาชีพถูกสะท้อนผ่านวรรณกรรมของชาร์ลส์ดิกกินส์เช่นเรื่องโอลิเวอร์ทวิสต์เด็กๆต้องทำงานหนักในโรงงานและเหมืองแร่หมอกควันหนาทึบจากการเผาถ่านหินปกคลุมเมืองหลวงและท่ามกลางสายหมอกมรณะนี้เองในปีคศ 1888 ฆาตกรต่อเนื่องในตำนานแจ็คเดอะริปเปอร์ได้ออกอาละวาดสังหารโสเภณีอย่างโหดเหี้ยมโดยที่ตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดไม่สามารถจับตัวได้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการดูแลสังคมชั้นล่างเพื่อแก้ปัญหาความแออัดบริเตนได้สร้างนวัตกรรมที่น่าทึ่งนั่นคือการขุดอุโมงค์ใต้ดินและเปิดบริการรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของโลกในปีคศ 1863 ยุคนี้ยังเป็นยุคแห่งการปฏิวัติทางความคิดเมื่อชาร์ลส์ดาร์วินตีพิมพ์หนังสือ On the Origin of Species นำเสนอทฤษฎีวิวัฒนาการซึ่งสั่นคลอนความเชื่อทางศาสนาอย่างรุนแรงความล้มเหลวที่น่าเศร้าที่สุดของรัฐบาลวิกตอเรียเกิดขึ้นที่เกาะข้างเคียงในช่วงปีคศ 1845 ถึง 1852 เกิดเชื้อราทำลายไร่มันฝรั่งในไอร์แลนด์ซึ่งเป็นอาหารหลักของชาวนาผู้ยากไร้นำไปสู่ทุพพิกภัยครั้งใหญ่ขณะที่ชาวไอริชกำลังอดตายรัฐบาลอังกฤษในลอนดอนกลับใช้นโยบายปล่อยปละละเลยและยังคงยอมให้มีการส่งออกข้าวสาลีและปศุสัตว์จากไอร์แลนด์ไปยังอังกฤษผลคือชาวไอริชกว่า1 ล้านคนต้องเสียชีวิตจากความอดอยากและโรคระบาดและอีกกว่าล้านคนต้องอพยพหนีตายข้ามมหาสมุทรไปยังอเมริกาเหตุการณ์นี้ได้เพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังชาวอังกฤษฝังรากลึกในจิตใจชาวไอริชซึ่งจะปะทุขึ้นเป็นความรุนแรงในเวลาต่อมาในเดือนมกราคมปีคศ 1901 ราชินีวิกตอเรียเสด็จสวรรคตในวัย 81 พรรษาปิดฉากยุคสมัยที่ยาวนานที่สุดของอังกฤษในเวลานั้นพระโอรสองค์โตผู้โปรดปรานการเข้าสังคมได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7ยุคของพระองค์เต็มไปด้วยสีสันความหรูหราและการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ทางศีลธรรมที่เคยเข้มงวดเป็นเสมือนบ่ายวันฤดูร้อนอันแสนหวานของชนชั้นนำยุโรปก่อนที่พายุใหญ่จะมาเยือนความเชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่และเทคโนโลยีของมนุษย์พุ่งทะยานสูงสุดจนกระทั่งความหลงตัวเองนั้นถูกกระชากลงสู่ก้นมหาสมุทรพร้อมกับการอับปางของเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลก RMS Titanic ในปีคศ 1912 ขณะเดียวกันภูมิทัศน์การเมืองโลกกำลังเปลี่ยนไปมหาอำนาจใหม่เช่นเยอรมนีภายใต้ไกเซอร์วิลเฮมที่ 2พระราชนัดดาของราชินีวิกตอเรียกำลังสร้างกองทัพเรือรบเพื่อท้าทายราชนาวีอังกฤษสหราชอาณาจักรจำต้องละทิ้งนโยบายโดดเดี่ยวอย่างสง่างามและหันไปจับมือเป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศสและรัสเซียเสียงนาฬิกากำลังนับถอยหลังทวีปยุโรปกำลังกลายเป็นถังดินปืนขนาดมหึมาที่รอเพียงประกายไฟเล็กๆเพื่อระเบิดโลกทั้งใบเข้าสู่สงครามที่มวลมนุษยชาติไม่เคยผ่านพบมาก่อนฤดูร้อนปีคศ 1914 ทวีปยุโรปที่กำลังหลงไหลในความเจริญรุ่งเรืองของตนเองไม่รู้เลยว่ากำลังเดินเตาะแตะอยู่บนขอบเหวเมื่ออาร์ชยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์รัชทายาทแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีถูกลอบปลงพระชนที่เมืองซาราเยโวในวันที่ 28 มิถุนายน คศ 1914 กระสุนปืนเพียง2 นัดได้จุดชนวนระบบพันธมิตรทางทหารที่ซับซ้อนให้ทำงานเหมือนโดมิโนเมื่อเยอรมนีประกาศสงครามและเดินทัพละเมิดความเป็นกลางของเบลเยียมเพื่อหมายจะบุกฝรั่งเศสรัฐบาลอังกฤษซึ่งมีพันธกรณีต้องปกป้องเบลเยียมจึงไม่มีทางเลือกอื่นในเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 4 สิงหาคม คศ 1914 เส้นตายได้สิ้นสุดลงบริเตนใหญ่ประกาศสงครามกับจักรวรรดิเยอรมันสงครามโลกครั้งที่ 1หรือที่คนในยุคนั้นเรียกว่ามหาสงครามได้ปะทุขึ้นชายหนุ่มชาวอังกฤษนับล้านคนอาสาสมัครไปรบด้วยความตื่นเต้นและรักชาติโดยเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อที่ว่าสงครามจะจบลงก่อนคริสต์มาสแต่สิ่งที่รอพวกเขาข้ามช่องแคล่ไปไม่ใช่ความรุ่งโรจน์แต่เป็นนรกบนดิน
สงครามที่คาดว่าจะจบลงอย่างรวดเร็วกลับกลายเป็นภาวะชะงักงันกองทัพทั้งสองฝ่ายขุดแนวสนามเพาะทอดยาวตั้งแต่ชายฝั่งเบลเยียมไปจนถึงชายแดนสวิตเซอร์แลนด์ทหารอังกฤษต้องทนทุกข์ทรมานในหลุมที่เต็มไปด้วยโคลนตมหนาวเหน็บมีหรูยักษ์ศพที่เน่าเปื่อยและโรคเท้าสนามเพาะเทคโนโลยีการปฏิวัติอุตสาหกรรมถูกนำมาใช้เพื่อการเข็นฆ่าปืนกลที่สาดกระสุนได้100 นัดต่อนาทีแก๊สพิษที่ทำลายปอดและรถถังที่อังกฤษประดิษฐ์ขึ้นเป็นชาติแรกถูกนำมาประหัตประหารกันความโหดร้ายถึงขีดสุดเกิดขึ้นในยุทธการที่แม่น้ำซอมในปีคศ 1916 เพียงวันแรกของการรบทหารอังกฤษเสียชีวิตและบาดเจ็บไปถึง 60,000 นายเมื่อสงครามสิ้นสุดลงในอีก 4 ปีต่อมาบริเตนสูญเสียชายชะกันไปเกือบ 1 ล้านคน นี่คือบาดแผลลึกที่ชาวอังกฤษเรียกว่าการสูญเสียของคนรุ่นหนึ่งขณะที่ผู้ชายไปรบแนวหลังก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สตรีชาวอังกฤษหลายล้านคนต้องก้าวออกจากบ้านมาทำหน้าที่แทนผู้ชายในโรงงานผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขับรถเมล์และทำฟาร์มบทบาทที่เปลี่ยนไปนี้เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถของพวกเธอและเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้รัฐสภาอังกฤษต้องผ่านกฎหมาย Representation of the People Act 1918 มอบสิทธิในการเลือกตั้งให้กับสตรีที่อายุเกิน 30 ปีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ขณะที่กองทัพอังกฤษกำลังติดลมอยู่ในโคลนตมของทวีปยุโรปพายุอีกลูกก็ก่อตัวขึ้นที่หลังบ้านในวันจันทร์อีสเตอร์เดือนเมษายนคศ 1916 กลุ่มกบฏชาตินิยมชาวไอริชนำโดยแพทริกเพียร์สและเจมส์คอนโนลีได้ฉวยโอกาสที่อังกฤษกำลังพะวะพะวงกับสงครามโลกบุกเข้ายึดที่ทำการไปรษณีย์กลางในกรุงดับลินและประกาศสถาปนาสาธารณรัฐไอร์แลนด์รัฐบาลอังกฤษตอบโต้ด้วยความรุนแรงและเด็ดขาดส่งกำลังทหารและปืนใหญ่ถล่มใจกลางเมืองดับลินจนราบเป็นหน้ากลองกบฏถูกปราบปรามลงในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ในตอนแรกประชาชนชาวไอริชทั่วไปไม่ได้สนับสนุนกลุ่มกบฏนักและมองว่าเป็นการสร้างความวุ่นวายแต่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของรัฐบาลอังกฤษคือการสั่งประหารชีวิตแกนนำกบฏทั้ง 15 คนด้วยการยิงเป้าการประหารชีวิตอย่างเหี้ยมโหดนี้ได้เปลี่ยนมุมมองของชาวไอริชในชั่วข้ามคืนกลุ่มกบฏกลายเป็นวีรบุรุษผู้พลีชีพความเห็นอกเห็นใจเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นและชาวไอริชส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องการแค่การปกครองตนเองภายใต้จักรวรรดิอังกฤษอีกต่อไปแต่พวกเขาต้องการเอกราชอย่างสมบูรณ์เมื่อสงครามโลกครั้งที่1สิ้นสุดลงในเดือนพฤศจิกายนค.ศ. 1918 ด้วยความพ่ายแพ้ของเยอรมนีบริเตนใหญ่ดูเหมือนจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้งจักรวรรดิขยายอาณาเขตไปกว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จากการยึดดินแดนของศัตรูแต่ความเป็นจริงคือประเทศกำลังบอบช้ำอย่างหนักหนี้สินล้นพ้นตัวและสังคมกำลังแตกสลายในการเลือกตั้งทั่วไปปลายปีค.ศ. 1918 พรรคซินเฟนซึ่งเป็นพรรคชาตินิยมไอริชกวาดที่นั่งส่วนใหญ่ในไอร์แลนด์แต่พวกเขาปฏิเสธที่จะเดินทางไปเข้าร่วมรัฐสภาที่เวสต์มินสเตอร์ในลอนดอนกลับจัดตั้งรัฐสภาของตนเองขึ้นที่ดับลินเรียกว่าดาลเอเรนและประกาศเอกราชนำไปสู่สงครามประกาศอิสรภาพกองทัพสาธารณรัฐไอริชนำโดยไมเคิลคอลลินส์ใช้วิธีรบแบบกองโจรลอบสังหารตำรวจและเจ้าหน้าที่อังกฤษรัฐบาลอังกฤษตอบโต้ด้วยการส่งกองกำลังกึ่งทหารที่ได้ฉายาว่า Black and Tans ซึ่งอดีตเป็นทหารผ่านศึกสงครามโลกเข้าไปปราบปรามอย่างโหดร้ายทวีความรุนแรงด้วยการเผาเมืองและสังหารพลเรือนความรุนแรงที่ยืดเยื้อทำให้ทั้งสองฝ่ายเหนื่อยล้าในที่สุดรัฐบาลอังกฤษนำโดยนายกรัฐมนตรีเดวิดลอยด์จอร์จได้เชิญตัวแทนฝ่ายไอริชมาเจรจาสันติภาพที่ลอนดอนนำไปสู่การลงนามในสนธิสัญญาแองโกลไอริชในเดือนธันวาคมค.ศ. 1921สนธิสัญญานี้มีข้อตกลงที่เปลี่ยนโฉมหน้าหมู่เกาะแห่งนี้ไปตลอดกาลนั่นคือมณฑล26 แห่งทางตอนใต้ของไอร์แลนด์จะได้รับสิทธิในการปกครองตนเองในฐานะประเทศในเครือจักรวรรดิเรียกว่าเสรีรัฐไอริชซึ่งต่อมาจะพัฒนาไปเป็นสาธารณรัฐไอร์แลนด์ในปัจจุบันแต่สำหรับมณฑล6 แห่งทางตะวันออกเฉียงเหนือในแคว้นอัลสเตอร์ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวโปรเตสแตนต์ที่สืบเชื้อสายมาจากชาวอังกฤษและสกอตแลนด์พวกเขาลงมติขอไม่รวมเข้ากับเสรีรัฐไอร์แลนด์และเลือกที่จะอยู่ภายใต้ร่มธงยูเนียนแจ็คต่อไปดินแดนส่วนนี้จึงถูกเรียกว่าไอร์แลนด์เหนือแล้วในปีค.ศ. 1922 รัฐสภาอังกฤษได้ผ่านกฎหมายรับรองสถานะใหม่นี้อย่างเป็นทางการ
การแยกตัวของไอร์แลนด์ใต้ทำให้ชื่อประเทศสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์ที่ใช้มาตั้งแต่ปี 1801 ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปชื่อของประเทศจึงถูกเปลี่ยนให้ตรงตามความเป็นจริงทางภูมิรัฐศาสตร์ใหม่และได้รับการประกาศใช้อย่างเป็นทางการว่าสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือจากแผ่นดินน้ำแข็งที่เชื่อมต่อกับทวีปยุโรปด็อกเกอร์แลนด์สู่การเป็นจังหวัดหนึ่งของจักรวรรดิโรมันจากความโกลาหลของเผ่าคนเถื่อนแองโกลแซกซอนและคมขวานของไวกิ้งสู่การถูกพิชิตโดยชาวนอร์มันเกาะแห่งนี้ได้ก้าวผ่านสงครามกลางเมืองสีเลือดการตัดหัวกษัตริย์ของตนเองการแยกตัวออกจากคริสตจักรคาทอลิกสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมที่พ่นควันดำไปทั่วท้องฟ้าและการกางใบเรือออกไปสร้างมหาจักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินก่อนจะถูกบทขยี้ด้วยความโหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่ 1และการสูญเสียแผ่นดินไอร์แลนด์ไปกว่าค่อนเกาะในที่สุดเมื่อเข็มนาฬิกาหยุดลงที่ปีค.ศ. 1922รูปร่างของสถาบันทางการเมืองนิติรัฐและพรมแดนได้ถูกหล่อหลอมขัดเกลาและบีบอัดจนกลายมาเป็นสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนืออย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันปิดฉากมหากาพย์การเดินทางกว่าหลายพันปีของหมู่เกาะเล็กๆนอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปยุโรปที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางและผู้กุมชะตากรรมของโลกทั้งใบ